U.S. Marines Force Recon Company กองพันลาดตระเวนที่ 2 นาวิกโยธินสหรัฐดำเนินการระยะยิงที่ทราบและไม่ทราบระยะทางและเป้าหมายเคลื่อนไหวณสนามยิงปืน Sniper Range 9 ใกล้แคมป์เลอร์เจิร์น North Carolina 10 กันยายน 2021 ระยะประเมินผลซุ่มยิงที่กำหนดของ Force Recon Company เกี่ยวกับพื้นฐานของพลแม่นปืนระยะไกลและประสิทธิภาพโดยรวมนาวิกโยธินดำเนินการฝึกนี้เพื่อพัฒนาและขัดเกลาทักษะการรบระยะไกลในฐานะนาวิกโยธินคุณอาจต้องอยู่ในสถานการณ์การสู้รบเพื่อเข้าปะทะกับเป้าหมายที่ไม่ทราบระยะทางจากตำแหน่งต่างๆรวมถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสิ่งสำคัญคือต้องฝึกฝนและทำความคุ้นเคยกับภารกิจประเภทนี้บทเรียนนี้จะครอบคลุมตำแหน่งการยิงที่รองรับการกำหนดระยะการพิจารณาสภาพอากาศและการคุกคามที่ไม่ทราบระยะทางวัตถุประสงค์การเรียนรู้ปลายทางที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนนี้มีดังนี้ข้อที่ 1 ท่ายิงที่มีการรองรับการยืนที่มีการรองรับเมื่อท่านอนคว่ำหรือท่าคุกเข่าที่รองรับไม่สามารถใช้เพื่อเข้าปะทะกับเป้าหมายได้อาจใช้ท่ายืนที่รองรับตำแหน่งยืนที่รองรับจะใช้อย่างได้ผลหลังที่กำบังสูงเช่นหน้าต่างเหนือกำแพงหรือที่คับแคบเช่นต้นไม้เสาโทรศัพท์ในการประจำตำแหน่งยืนที่มีการรองรับนาวิกโยธินจะโน้มตัวไปข้างหน้าหรือพิงกับส่วนรองรับเพื่อให้อาวุธและตำแหน่งมั่นคงพยุงตำแหน่งโดยวางแฮนด์การ์ดแขนท่อนล่างหรือแมกกาซีนไว้ด้านบนหรือพิงกับส่วนพยุงนอกจากนี้ตำแหน่งเช่นด้านข้างของลำตัวอาจวางพิงกับส่วนรองรับท่าคุกเข่าที่มีการรองรับเมื่อไม่สามารถใช้ท่านอนคว่ำได้เนื่องจากความสูงของส่วนรองรับตำแหน่งคุกเข่าที่มีส่วนรองรับอาจเหมาะสมท่าคุกเข่าช่วยเพิ่มความคล่องตัวเหนือท่านอนคว่ำท่าคุกเข่าทำให้สามารถยิงจากทุกด้านและจากที่กำบังขนาดต่างๆได้ตำแหน่งนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้เพื่อเพิ่มการใช้ที่กำบังหรือส่วนรองรับสูงสุดโดยสมมุติให้ท่าคุกเข่าเปลี่ยนไปสูงปานกลางหรือต่ำในท่านั่งคุกเข่านาวิกโยธินต้องไม่ส่งสัญญาณความเคลื่อนไหวมายังตำแหน่งของตนหลังที่กำบังด้วยเข่าเมื่อยิงไปที่ด้านข้างของที่กำบังพยายามให้เข่าขวาอยู่ในแนวเดียวกับเท้าซ้ายเพื่อไม่ให้หัวเข่าของคุณเผยออกมาประคองตำแหน่งโดยวางแฮนด์การ์ดแขนท่อนล่างหรือแมกกาซีนไว้บนหรือพิงกับส่วนพยุงนอกจากนี้ตำแหน่งเช่นเข่าด้านข้างลำตัวอาจพิงกับส่วนรองรับหากปืนไรเฟิลวางอยู่บนฐานรองรับนาวิกโยธินอาจไม่จำเป็นต้องทำให้อาวุธมั่นคงโดยวางข้อศอกซ้ายไว้บนเข่าท่านอนยิงเมื่อใดก็ตามที่เป็นไปได้ควรใช้ตำแหน่งนอนยิงเมื่อทำการยิงจากด้านหลังที่กำบังเป็นตำแหน่งที่มั่นคงที่สุดและเผยให้เห็นร่างได้น้อยที่สุดดังนั้นจึงให้การป้องกันสูงสุดจากการสังเกตและการยิงของศัตรูท่านอนสามารถสันนิษฐานได้ว่าเป็นหลังต้นไม้กำแพงท่อนสูงหรือสิ่งปกคลุมเกือบทุกชนิดมีความยืดหยุ่นและอนุญาตให้ลั่นไกลจากทุกด้านของที่กำบังและจากที่กำบังที่มีขนาดต่างกันพยุงตำแหน่งโดยวางแฮนด์การ์ดแขนท่อนล่างแขนบริเวณข้อศอกกับข้อมือหรือแมกกาซีนไว้บนหรือพิงกับส่วนพยุงรักษาตำแหน่งให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีส่วนใดของร่างกายที่ไม่ถูกปกปิดมีผลต่อการมองเห็นของศัตรูต้องปรับสรีระให้สอดคล้องกับสิ่งปกคลุมตัวอย่างเช่นหากสิ่งปกคลุมมีมุมที่แคบให้เข้าไปด้านหลังในแนวตรงและให้ขาชิดกันลำตัวควรอยู่ในแนวเดียวกับปืนไรเฟิลโดยอยู่ด้านหลังอาวุธสิ่งนี้นำเสนอเป้าหมายที่เล็กลงส่งผลต่อการตรวจจับของศัตรูและมวลร่างกายที่มากขึ้นเพื่อซับแรงถีบของปืน
ข้อที่ 2. กำหนดระยะยิงเพื่อให้นาวิกโยธินต่อสู้กับเป้าหมายได้สำเร็จนาวิกโยธินต้องกำหนดระยะของเป้าหมายนาวิกโยธินไม่ควรพอใจกับการประเมินคร่าวๆความแม่นยำเพิ่มความถูกต้องและความอยู่รอดในสนามรบในท้ายที่สุดนอกจากนี้การกำหนดระยะที่แม่นยำจะช่วยให้นาวิกโยธินสามารถระบุได้ว่าสามารถต่อสู้กับเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้การเล็งผ่านศูนย์หรือควรวางการตั้งค่าการมองเห็นใหม่บนปืนไรเฟิลหรือไม่มีหลายวิธีในการประมาณช่วงที่สามารถให้ค่าการวัดที่แม่นยำได้วิธีที่พบมากที่สุดคือวิธีการที่อาศัยสายตาหน่วยการวัดในการกำหนดระยะทางรั้วไปยังเป้าหมายโดยใช้วิธีนี้นาวิกโยธินต้องมองเห็นระยะทาง100 เมตรบนพื้นจากนั้นประเมินว่าหน่วยเหล่านี้สามารถพอดีระหว่างตัวเขากับเป้าหมายได้กี่หน่วยข้อจำกัดที่ใหญ่ที่สุดของวิธีหน่วยวัดคือความแม่นยำนั้นสัมพันธ์โดยตรงกับภูมิประเทศที่มองเห็นได้นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะเป็นพื้นที่ภูเขาสูงหากเป้าหมายปรากฏที่ระยะ500 เมตรขึ้นไปและมองเห็นเพียงบางส่วนของพื้นดินระหว่างนาวิกโยธินและเป้าหมายการใช้วิธีหน่วยวัดของการประเมินระยะด้วยความแม่นยำจะเป็นเรื่องยากความชำนาญในวิธีของหน่วยการวัดต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องตลอดการฝึกควรทำการเปรียบเทียบอย่างต่อเนื่องระหว่างระยะประมาณของนาวิกโยธินและระยะจริงตามที่กำหนดโดยอัตราการก้าวเดินหรือการวัดอื่นๆที่แม่นยำกว่าลักษณะที่ปรากฏของหลักการวัตถุในการใช้วิธีนี้นาวิกโยธินจะต้องคุ้นเคยกับขนาดและรายละเอียดของบุคลากรและอุปกรณ์ในระยะทางที่ทราบสิ่งใดก็ตามที่จำกัดทัศนวิสัยเช่นสภาพอากาศควันหรือความมืดจะจำกัดประสิทธิภาพของวิธีนี้ด้วยในการใช้วิธีการปรากฏของวัตถุอย่างแม่นยำนาวิกโยธินจะต้องคุ้นเคยกับรายละเอียดคุณลักษณะของวัตถุที่ปรากฏในช่วงต่างๆวิธีวางสายตาหน้าศูนย์เล็งของปืนไรเฟิลพื้นที่ของเป้าหมายที่ครอบคลุมด้วยศูนย์เล็งหน้าของปืนไรเฟิล M16A2 สามารถใช้เพื่อประเมินระยะของเป้าหมายได้โดยการเปรียบเทียบรูปลักษณ์ของศูนย์เล็งหน้าของปืนไรเฟิลกับเป้าหมายระยะที่ทราบนาวิกโยธินสามารถสร้างจุดอ้างอิงทางความคิดสำหรับกำหนดระยะที่ไม่ทราบระยะเนื่องจากขนาดที่มองเห็นได้ของเป้าหมายเปลี่ยนไปเมื่อระยะทางไปยังเป้าหมายเปลี่ยนแปลงจำนวนของเป้าหมายที่ศูนย์เล็งด้านหน้าครอบคลุมจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับระยะนอกจากนี้การผ่อนปลนสายตาคือระยะห่างจากพื้นผิวสุดท้ายของเลนส์ใกล้ตาซึ่งดวงตาของผู้ใช้สามารถรับมุมมองการมองได้เต็มที่ของนาวิกโยธินและการรับรู้ของศูนย์เล็งหน้าจะส่งผลต่อจำนวนของเป้าหมายที่มองเห็นหากต้องการใช้วิธีนี้ให้ใช้แนวทางทั่วไปต่อไปนี้หากเป้าหมายกว้างกว่าเสาเล็งด้านหน้าคุณสามารถสันนิษฐานได้ว่าเป้าหมายน้อยกว่า300 เมตรและสามารถเข้าใช้จุดเล็งจุดกระทบโดยใช้การเล็งผ่านศูนย์ของคุณพื้นที่ของเป้าหมายที่ครอบคลุมด้วยเครื่องหมายบั้งลักษณะลูกศรรูปตัว V หรือเส้นสเตเดียของกล้องเล็งสามารถใช้เพื่อประเมินระยะของเป้าหมายได้เพราะขนาดที่มองเห็นได้ของเป้าหมายจะเปลี่ยนไปเมื่อระยะทางถึงเป้าหมายเปลี่ยนแปลงจำนวนของเป้าหมายที่บังด้วยเครื่องหมายบั้งหรือเส้นสเตเดียจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับระยะนอกจากนี้การผ่อนปรนสายตาของนาวิกโยธินยังส่งผลต่อจำนวนเป้าหมายที่มองเห็นอีกด้วยหากต้องการใช้วิธีนี้ให้ใช้แนวทางทั่วไปต่อไปนี้หากเป้าหมายน้อยกว่าความกว้างของบั้งคุณควรถือว่าเป้าหมายนั้นเกิน300 เมตรดังนั้นจึงไม่สามารถใช้การเล็งผ่านศูนย์ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพเส้นสเตเดีย 4 จะครอบคลุมความกว้างของหน้าอกของผู้ชายกว้างประมาณ19 นิ้วที่400 เมตรเส้นสเตเดียถัดไปจะครอบคลุมความกว้างของหน้าอกของผู้ชายที่500 เมตรและต่อไปเรื่อยๆคุณลักษณะการเล็งถูกออกแบบมาสำหรับสถานการณ์ที่เหมาะสมที่สุดที่เป้าหมายกำลังเปิดเผยเนื้อตัวของเขาและกำลังเผชิญหน้ากับคุณ
นี่ไม่ใช่กรณีในโลกแห่งความเป็นจริงคุณอาจมีเฮดช็อตช็อตด้านข้างหรือช็อตมุมฉากความสามารถในวิธีการเปรียบเทียบความคล้ายคลึงกันระหว่างวัตถุหรือการเปรียบเทียบ19นิ้วในพื้นที่การทำงานของคุณเช่นล้อรถประตูรถบรรทุกหน้าต่างสามารถช่วยในการกำหนดระยะของเป้าหมายได้หลักการรายละเอียดที่มองเห็นได้เมื่อสังเกตเป้าหมายจำนวนรายละเอียดที่เห็นได้ในช่วงต่างๆทำให้นาวิกโยธินสามารถบ่งชี้ระยะทางของเป้าหมายได้ดีนาวิกโยธินควรศึกษาลักษณะภายนอกของชายคนหนึ่งเมื่อเขายืนอยู่ในระยะ100 เมตรนาวิกโยธินกำหนดรูปร่างหน้าตาของชายคนนี้อย่างแน่วแน่โดยสังเกตรายละเอียดขนาดและลักษณะของเครื่องแบบและอุปกรณ์อย่างละเอียดถี่ถ้วนต่อไปนาวิกโยธินควรศึกษาชายคนเดิมในท่าคุกเข่าจากนั้นให้อยู่ในท่านอนคว่ำเมื่อเปรียบเทียบลักษณะที่ปรากฏของตำแหน่งเหล่านี้ในช่วงที่ทราบตั้งแต่100 เมตรถึง500 เมตรนาวิกโยธินสามารถสร้างชุดภาพทางความคิดที่ช่วยกำหนดระยะบนภูมิประเทศที่ไม่คุ้นเคยนาวิกโยธินควรศึกษาลักษณะที่ปรากฏของวัตถุอื่นๆที่คุ้นเคยเช่นอาวุธและยานพาหนะใช้แนวทางทั่วไปต่อไปนี้ที่ระยะ100 หลาหรือเมตรสามารถสังเกตรายละเอียดเป้าหมายได้อย่างชัดเจนและแยกแยะลักษณะใบหน้าได้ระยะที่200 หลาหรือเมตรสามารถสังเกตเป้าหมายได้อย่างชัดเจนแม้รายละเอียดบนใบหน้าจะสูญเสียไปสีผิวและอุปกรณ์ยังคงระบุได้ที่ระยะ300 หลาหรือเมตรเป้าหมายมีโครงร่างที่ชัดเจนสีหน้ามักจะแม่นยำแต่รายละเอียดที่เหลือจะเบลอที่ระยะ400 หลาหรือเมตรโครงร่างของร่างกายจะชัดเจนแต่รายละเอียดที่เหลือจะเบลอที่ระยะ500 หลาหรือเมตรรูปร่างของร่างกายจะเริ่มเรียวลงที่ปลายศีรษะเลือนลางไม่ชัดเจนตั้งแต่หัวไหล่ประมาณแบบช่วงคำตอบวิธีการแบ่งครึ่งช่วงวิธีการประมาณระยะนี้เกี่ยวข้องกับการประมาณระยะทางที่สั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และระยะทางที่มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถึงเป้าหมายตัวอย่างเช่นนาวิกโยธินอาจประเมินว่าเป้าหมาย1อยู่ใกล้เพียง300 เมตรแต่อาจอยู่ห่างจากตำแหน่งของเขาถึง500 เมตรระยะทางโดยประมาณจะถูกนำมาเฉลี่ยเพื่อกำหนดระยะโดยประมาณของเป้าหมายในตัวอย่างนี้ค่าเฉลี่ย300 เมตรและ500 เมตรคือ400 เมตรลดลงครึ่งหนึ่งวิธีแบ่งครึ่งสำหรับการประมาณระยะสามารถใช้เพื่อตัดสินระยะได้ไกลถึง800 เมตรประมาณระยะทางถึงจุดกึ่งกลางระหว่างตำแหน่งของคุณกับเป้าหมายจากนั้นเพิ่มระยะทางเป็น2 เท่าเพื่อให้ได้ระยะทางทั้งหมดไปยังเป้าหมายวิธีนี้ดำเนินการบนสมมติฐานที่ง่ายกว่าในการประมาณ400 เมตรมากกว่า800 เมตรนาวิกโยธินจะต้องระมัดระวังในการตัดสินระยะทางไปยังจุดกึ่งกลางข้อผิดพลาดใดๆที่เกิดขึ้นในการตัดสินระยะครึ่งทางจะเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าเมื่อประมาณระยะทางทั้งหมดการผสมผสานวิธีการส่วนใหญ่ที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ต้องการเงื่อนไขที่เหมาะสมโดยคำนึงถึงเป้าหมายภูมิประเทศและทัศนวิสัยดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่ค่าประมาณของช่วงจะแม่นยำยิ่งขึ้นโดยใช้วิธีการต่างๆร่วมกันเพื่อสนับสนุนค่าประมาณของคุณตัวอย่างเช่นนาวิกโยธิน2 นายสามารถประมาณระยะได้โดยใช้วิธีการต่างๆและเปรียบเทียบผลที่ได้ค่าเฉลี่ยของการตอบสนองทั้ง2 ครั้งควรใกล้เคียงกับระยะที่ไปถึงเป้าหมาย U.S. Marine Corps ถ่ายภาพโดยโซเจนดีลันชายงเรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์